ถือว่าเป็นการพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์เลยนะคะเพราะว่าจู่ๆญี่ปุ่นก็เหมือนเดินตรงเข้าไปในโรงตีดาบแล้วพวกเขาก็ไม่ได้กำลังตีโล่อีกต่อไปแล้วค่ะใช่ครับแบบสร้างอาวุธสงครามเต็มรูปแบบเลยแถมยังเตรียมตัวที่จะส่งออกขายไปทั่วโลกด้วยซ้ำฮะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การแก้กฎหมายในสภาธรรมดานะคะแต่มันคือการประกาศให้โลกรู้เลยว่าญี่ปุ่นกำลังเปลี่ยนสถานะตัวเองจากประเทศที่จำกัดบทบาททางทหารอย่างเข้มงวดไปสู่การเป็นผู้เล่นหลักในตลาดค้าอาวุธระดับโลกค่ะเอาละเรามาค่อยๆแกะเรื่องนี้กันภารกิจของการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ของเรานะครับคือการดำดิ่งลงไปในเอกสารเหล่านี้เพื่อทำความเข้าใจกลไกเบื้องหลังครับว่าการยกเลิกกฎเหล็ก70 ปีนี้เนี่ยมันเปิดทางให้อาวุธล้ำยุคแบบไหนเข้าสู่ตลาดโลกบ้างใช่ค่ะแล้วก็เราจะมาดูกันด้วยว่าอะไรคือแรงกดดันแบบ3ชั้นที่บีบให้ญี่ปุ่นต้องตัดสินใจแบบนี้ อืมแล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะครับมันมีเกมกระดานใหญ่เรื่องวิกฤตซัพพลายเชนอาวุธโลกซ่อนอยู่เบื้องหลังความเคลื่อนไหวนี้ได้ยังไง น่าสนใจมากค่ะประเด็นนี้แต่ว่าก่อนที่เราจะไปไกลถึงขั้นว่าทำไมเขาถึงทำเรามาดูให้ชัดเจนก่อนดีกว่าครับว่าอะไรคือสิ่งที่เปลี่ยนไปจริงๆในเชิงนโยบายได้เลยค่ะคือถ้าเราดูจากแหล่งข้อมูลนะคะเขาจะระบุชัดเจนเลยว่าญี่ปุ่นได้ยกเลิกข้อจำกัดการส่งออกอาวุธใน5หมวดเดิมที่แต่ก่อนเคยล็อกสเปกไว้แบบเข้มงวดมาก5 หมวดที่ว่านี้คือยังไงนะครับสมัยก่อนเขาส่งออกอะไรได้บ้างๆลองนึกภาพตามนะคะคือในอดีตเนี่ยข้อจำกัดที่ว่าอนุญาตให้ญี่ปุ่นส่งออกได้เฉพาะยุทโธปกรณ์แบบที่ไม่ได้ใช้เพื่อการสังหารหรือแบบ non lethal เท่านั้นค่ะอย่างพวกยานพาหนะขนส่งอุปกรณ์กู้ภัยเสื้อเกราะหรือว่าระบบสื่อสารอะไรพวกนี้ อ๋อคือขายได้แค่ของแนวซัพพอร์ตหรือของป้องกันตัวเท่านั้นใช่ไหมครับใช่ค่ะ แต่ว่ากฎใหม่ที่เพิ่งปลดล็อกเนี่ยอนุญาตให้มีการส่งออกอาวุธทำลายล้างหรือยุทโธปกรณ์แบบ lethal เต็มรูปแบบได้แล้ว สิ่งที่น่าสนใจมากตรงนี้คือการตัดสินใจครั้งนี้มันคือการข้ามเส้นแบ่งทางยุทธศาสตร์ระดับชาติเลยนะคะ เดี๋ยวนะครับผมขอเบรกตรงนี้นิดนึงคือพอผมอ่านข้อมูลถึงท่อนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นการก้าวกระโดดที่รุนแรงแล้วก็ฉับพลันมากๆเลยนะครับ ยังไงคะ คือถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ มันเหมือนกับเมื่อวานคุณยังเปิดร้านขายเสื้อเกราะกันกระสุนกับวิทยุสื่อสารอยู่เลย แต่วันนี้ตื่นเช้ามาคุณดันประกาศว่าจะเริ่มขายปืนซุ่มยิงประสิทธิภาพสูงระดับกองทัพแล้ว มันข้ามขั้นไปไกลมากเลยนะครับฮ่าเห็นภาพเลยค่ะ ซึ่งการเปลี่ยนผ่านระดับนี้เนี่ยมันคือจุดที่นักวิเคราะห์หลายคนในเอกสารชุดนี้ตั้งข้อสังเกตเอาไว้เลยค่ะ เขาว่ายังไงบ้างครับคือการก้าวกระโดดแบบนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าญี่ปุ่นประเมินมาแล้วล่ะค่ะว่าไอ้เทคโนโลยีแบบไม่ได้ใช้สังหารเนี่ยมันไม่เพียงพออีกต่อไปแล้วในการสร้างอำนาจต่อรองทางยุทธศาสตร์ในโลกยุคปัจจุบันเข้าใจละคือแค่มีโล่มันขู่ใครไม่ได้แล้วว่างั้นเถอะแล้วเพื่อจะเข้าใจสเกลของการเปลี่ยนแปลงนี้ เราคงต้องมาดูของจริงกันครับว่าพอข้อจำกัดถูกทลายลง สินค้าในแคตตาล็อกใหม่ที่ญี่ปุ่นพร้อมจะผลิตและส่งออกเนี่ยมันก้าวล้ำไปขนาดไหน ได้เลยค่ะเรามาเปิดแคตตาล็อกนี้ดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าเอกสารวิเคราะห์ยุทโธปกรณ์ชี้ว่าญี่ปุ่นไม่ได้มาเล่นๆนะครับแต่เปิดตัวด้วยยุทโธปกรณ์หนักระดับไฮแอนด์เลยทั้งเรือรบขีปนาวุธและก็ระบบป้องกันภัยทางอากาศใช่ค่ะซึ่งทางนักวิเคราะห์เนี่ยเขาจัดกลุ่มไฮไลท์ไว้3ประเภทหลักด้วยกัน งั้นเรามาเริ่มที่ผิวน้ำกันก่อนครับนั่นก็คือกลุ่มเรือรบยุคใหม่อย่างเช่นเรือฟริเกตหลองหนชั้นโมกามิในข้อมูลบอกว่ามันไม่ได้ถูกสร้างมาให้เป็นแค่เรือรบทั่วๆไปนะครับแต่สเปคของมันคือเน้นการล่าเรือดำน้ำและทำสงครามในพื้นที่แคบถูกต้องค่ะ และตรงนี้แหละที่เราต้องอธิบายว่าทำไมต้องเป็นเรือฟริเกตชั้นโมกามิ คือถ้าเรามองเชื่อมโยงไปถึงภาพใหญ่นะคะ ลองดูแผนที่ภูมิรัฐศาสตร์ทางทะเลของเอเชียดูค่ะ มันมีอะไรพิเศษเหรอครับตรงนั้นมันจะมีแนวเส้นสมมุติที่เรียกว่า first island chain หรือแนวป้องกันหมู่เกาะที่1ค่ะ ซึ่งมันลากยาวตั้งแต่ตอนใต้ของญี่ปุ่น ผ่านไต้หวันลงไป พื้นที่บริเวณนี้เนี่ยเต็มไปด้วยช่องแคบและทะเลตื้นค่ะ อ๋อพอทะเลมันตื้นและแคบ การเอาเรือบรรทุกเครื่องบินลำยักษ์เข้าไปวิ่ง มันก็คงเปรียบเสมือนเป้านิ่งชั้นดีเลยใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ ดังนั้นเรือชั้นโมกามิจึงถูกออกแบบมาให้มีขนาดกระทัดรัด ตรวจจับได้ยากด้วยเทคโนโลยีล่องหน แล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์ปรับเรือดำน้ำที่ทรงพลังสุดๆไปเลย โอ้โห คือไม่ได้สร้างมาเพื่ออวดความใหญ่โตแข่งกับใคร แต่ว่า
สร้างมาเพื่อตอบโจทย์สมรภูมิทางภูมิศาสตร์หน้าบ้านของตัวเองเป๊ะๆเลยใช่ค่ะมันถูกสร้างมาเพื่อลาดตระเวนแล้วก็ปิดจ็อบในภูมิประเทศแบบนี้โดยเฉพาะเลยล่ะค่ะทีนี้พอผิวน้ำเรามีโมกามิคุมแล้ว เราขยับขึ้นไปดูบนท้องฟ้ากันบ้างครับไฮไลท์ที่ 2 ในแคตตาล็อกนี้คือโปรเจกต์ GCAP หรือเครื่องบินรบยุคที่ 6 ที่ญี่ปุ่นจับมือพัฒนากับสหราชอาณาจักรและอิตาลีตัวนี้ล้ำมากค่ะข้อมูลบอกว่ามันมีเทคโนโลยีสเตลท์ขั้นสูงมี AI สนับสนุนการรบแล้วก็ที่สำคัญคือมีระบบ Network Warfare หรือสงครามเครือข่ายด้วยนะคะ เอ่อไอคำว่าสงครามเครือข่ายเนี่ยมันทำงานยังไงล่ะครับฟังดูเหมือนระบบคอมพิวเตอร์เลยเพื่อให้เห็นภาพง่ายที่สุดนะคะ ลองนึกถึงระบบนิเวศของสมาร์ทโฟนยุคนี้ดูค่ะ คือเครื่องบินรบยุคที่ 6 เนี่ย มันไม่ใช่อากาศยานที่บินไปยิงจรวดใส่ศัตรูแล้วก็จบภารกิจนะคะ แล้วมันทำหน้าที่อะไรครับแต่มันทำหน้าที่เหมือนเป็นเซิร์ฟเวอร์บินได้ขนาดใหญ่เลยค่ะ คือเมื่อมันบินขึ้นฟ้าปุ๊บ มันจะทำการซิงค์ข้อมูลกับโดรนรบไร้คนขับที่บินขนาบข้าง ซิงค์กับเรือฟริเกตชั้นโมกามิที่อยู่ข้างล่าง แล้วก็ยังซิงค์กับดาวเทียมบนอวกาศแบบเรียลไทม์เลยด้วย อือหือคือเชื่อมคลาวด์คุยกันสดๆกลางสมรภูมิเลยใช่ค่ะ แล้ว AI บนเครื่องก็จะประมวลผลข้อมูลมหาศาล แล้วแนะนำนักบินเลยว่าเป้าหมายนี้ควรปล่อยให้โดรนยิง หรือว่าควรส่งพิกัดให้เรือรบข้างล่างเป็นคนยิงดี โอ้โห พอเปรียบเทียบว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์บินได้ที่ซิงค์ข้อมูลเหมือนอุปกรณ์ไอทีแบบนี้ ผมเห็นภาพชัดเลยครับ ว่าสเกลความน่ากลัวมันต่างจากเครื่องบินรบยุคเก่าแบบคนละเรื่องเลย แน่นอนค่ะนี่แหละคือการทำสงครามเครือข่าย ที่ทำให้ศัตรูไม่สามารถจัดการเป้าหมายด้วยการยิงเครื่องบินตกแค่ลำเดียวได้อีกต่อไปแล้วทีนี้เรามีแนวรับทางทะเลแล้ว มีเครือข่ายเซิร์ฟเวอร์บนฟ้าแล้ว เอกสารระบุถึงไฮไลท์กลุ่มที่ 3 ครับ นั่นก็คือ ระบบป้องกันโดยตรง อ๋อใช่ค่ะกลุ่มนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันซึ่งมันก็ประกอบไปด้วยพวกระบบขีปนาวุธ Patriot ระบบเรดาร์เฝ้าระวังขั้นสูง แล้วก็ระบบเซ็นเซอร์ต่อต้านเรือรบ ซึ่งถ้าให้ผมวิเคราะห์จากโครงสร้างตรงนี้เนี่ยอาวุธกลุ่มที่ 3 มันคือระบบป้องกันชายฝั่ง ที่คอยสกัดกั้นภัยคุกคามที่หลุดรอดมาจาก 2 ด่านแรกใช่ไหมครับใช่เลยค่ะคือถ้าเรามองภาพรวมอาวุธทั้ง3กลุ่มนี้เนี่ยมันประกอบร่างกันเป็นระบบนิเวศทางความมั่นคงที่สมบูรณ์แบบมากเลยนะคะคือเขาคิดมาครบลูปแล้วจริงใช่ค่ะมันตอบคำถามที่ว่าอาวุธพวกนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาแบบหวานแหหรือว่าไม่ได้สร้างมาเพื่อตอบสนองความภาคภูมิใจทางวิศวกรรมเท่ๆเฉยๆนะคะๆ แต่สร้างมาเพื่อใช้งานจริงในพื้นที่จริงถูกต้องค่ะมันถูกออกแบบอย่างเฉพาะเจาะจงเพื่อรับมือกับภัยคุกคามทางทะเลและทางอากาศในสมรภูมิเอเชียตะวันออกโดยเฉพาะเลยซึ่งการที่อาวุธมันถูกออกแบบมาแบบ tailor-made หรือสั่งตัดเฉพาะกิจขนาดนี้เนี่ยย่อมแปลว่าญี่ปุ่นเขารู้ตัวดีครับว่ากำลังรับมือกับอะไรอยู่ใช่ค่ะเขามองเห็นภัยคุกคามชัดเจนมากนี่นะคะระบุตรงกันเลยค่ะว่าปัจจัยเบื้องหลังเนี่ยไม่ใช่การถูกกดดันจากชาติพันธมิตรอย่างสหรัฐอเมริกาหรอกนะคะแต่เป็นแรงกดดันที่แผ่ขยายมาจากจีนนั่นเองครับซึ่งตรงนี้ผมขอชี้แจงนิดหนึ่งนะครับว่าเราแค่นำเสนอข้อมูลตามที่เอกสารวิเคราะห์มารายงานเท่านั้นเราไม่ได้มีเจตนาเลือกข้างทางการเมืองแต่อย่างใดครับใช่ค่ะเรามาเจาะลึกตามข้อมูลกันต่อนะคะซึ่งนักวิเคราะห์เขาแบ่งแรงกดดันจากจีนออกเป็น3ชั้นด้วยกันค่ะเรามาเริ่มเจาะที่ชั้นแรกกันก่อนเลยนั่นก็คือการกดดันทางทหารค่ะทางทหารนี่คือเขาทำยังไงบ้างครับรายงานข่าวกรองทหารระบุว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยจีนได้ขยายขีดความสามารถของกองเรืออย่างก้าวกระโดดมากมีการส่งเรือรบและเครื่องบินรบไปลาดตระเวนใกล้พื้นที่เกาะพิพาทอย่างหมู่เกาะเซงกากุหรือเตี้ยวอยู่บ่อยครั้งขึ้นมากๆค่ะคือไปปุ้นเปี้ยนแถวหน้าบ้านเขาบ่อยขึ้นแล้วก็ยังมีการซ้อมรบด้วยกระสุนจริงรอบๆไต้หวันแล้วก็ใกล้กับหน้าน้ำเศรษฐกิจของญี่ปุ่นด้วยค่ะโหซึ่งฝั่งนักยุทธศาสตร์ของญี่ปุ่นเขาประเมินว่ากลไกเหล่านี้ไม่ใช่แค่การแสดงสัญลักษณ์ทางการทูตหรือว่าการข่มขู่ระยะสั้นๆแล้วใช่ไหมครับถูกต้องค่ะเขามองว่านี่คือการขยับแนวรบเข้ามาประชิดหน้าประตูบ้านอย่างเป็นรูปธรรมเลยล่ะค่ะแล้วพอการทหารมันเริ่มตึงเครียดมันก็ลามไปสู่แรงกดดันชั้นที่2ครับนั่นก็คือการเมืองโดยเฉพาะเรื่องที่ละเอียดอ่อนที่สุดอย่างประเด็นไต้หวันใช่ค่ะประเด็นนี้อ่อนไหวมากในเอกสารทางการทูตระบุว่าผู้นำระดับสูงของญี่ปุ่นเนี่ยเคยส่งสัญญาณที่ตีความได้ว่าหากเกิดความขัดแย้งด้วยกำลังทหารในไต้หวันขึ้นมาจริงๆมันจะเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อความมั่นคงของญี่ปุ่นด้วยค่ะ
ซึ่งทางนักวิเคราะห์มองว่าการส่งสัญญาณแบบนี้เนี่ยมันทำให้ฝั่งจีนตีความไปเรียบร้อยแล้วว่าญี่ปุ่นได้เลือกข้างอย่างชัดเจนแล้ว ใช่ค่ะแล้วก็พร้อมจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งหากเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงๆด้วย และเมื่อบรรยากาศทั้งทางทหารแล้วก็ทางการเมืองมันคุกรุ่นขนาดนี้เนี่ยมันจึงนำไปสู่การงัดไพ่ใบที่ 3 ออกมาใช้ครับซึ่งถือว่าเป็นกลไกที่มี Impact ที่สุดสำหรับประเทศอุตสาหกรรมอย่างญี่ปุ่นเลยนั่นก็คือการกดดันทางเศรษฐกิจครับ ใช่เลยค่ะ รายงานทางเศรษฐกิจระบุว่าจีนเริ่มใช้มาตรการจำกัดการส่งออกแร่หายาก กลไกของมันคือความทับซ้อนทางเทคโนโลยีค่ะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆนะคะ พวกชิปประมวลผลเซ็นเซอร์ขนาดเล็กที่คุณอาจจะพบในเครื่องเล่นเกม PlayStation หรือว่าในรถยนต์ไฟฟ้าของญี่ปุ่นเนี่ย ครับมันอาจจะเป็นชิปตัวเดียวกันกับที่จำเป็นต้องใช้ในระบบควบคุมการบินของโดรนทางทหาร หรือในระบบของเครื่องบินรบ GCAP ที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้เลยครับ คือของมันใช้ร่วมกันได้ทั้งฝั่งพลเรือนและฝั่งทหาร ดังนั้นเมื่อจีนซึ่งเป็นผู้กุมซัพพลายเชนแร่หายาก แล้วก็ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์พื้นฐานเหล่านี้ เริ่มตั้งกำแพงหรือจำกัดโควต้าการส่งออกปุ๊บ มันก็ส่งผลกระทบโดยตรงต่อสายพานการผลิตเทคโนโลยีขั้นสูงของญี่ปุ่นทันทีเลยค่ะ คือบีบทางเศรษฐกิจปุ๊บสะเทือนไปถึงความมั่นคงทางทหารปั๊บเลย ถูกต้องค่ะ มันคือการบีบคอทางเศรษฐกิจที่แนบเนียนแต่รุนแรงมาก มาคืนตรงนี้แหละที่มันน่าสนใจแบบสุดๆเลยครับ เพราะถ้าเราวิเคราะห์จากตรรกะนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเครื่องมือการบีบคั้นทางเศรษฐกิจและการทหาร ที่แต่เดิมตั้งใจถูกนำมาใช้เพื่อหวังจะให้ญี่ปุ่นยอมถอย มันกลับสร้างผลลัพธ์ที่สะท้อนกลับอย่างรุนแรงเลยนะครับ ใช่ค่ะ พลิกโผเลยทีเดียว มันกลายเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้ผู้นำญี่ปุ่นตระหนักว่าตราบใดที่เขายังต้องพึ่งพาซัพพลายเชนจากคู่แข่งทางภูมิรัฐศาสตร์แบบนี้ พวกเขาจะไม่มีวันปลอดภัยเลย ญี่ปุ่นก็เลยถูกผลักให้ต้องลุกขึ้นมาสร้างห่วงโซ่อุปทานด้านความมั่นคงของตัวเอง แล้วก็เร่งสปีดการพัฒนาอาวุธให้เร็วขึ้นกว่าเดิมซะอีก แล้วนอกจากนี้มันยังมีเกมใหญ่ระดับโลก ที่กำลังเปิดโอกาสให้ญี่ปุ่น สยายปีกเข้าสู่อุตสาหกรรมอาวุธแบบเต็มตัวด้วยครับ อ๋อ เรื่องซัพพลายเชนอาวุธโลกใช่ไหมคะ ข้อมูลชี้ชัดเลยว่า ญี่ปุ่นไม่ได้ตั้งเป้าหมายแค่จะเอาตัวรอดในฝั่งเอเชียแล้วนะคะ แต่มองข้ามช็อตไปถึงการลดการพึ่งพาสหรัฐอเมริกาด้วย ใช่ครับ แล้วก็พร้อมที่จะดันตัวเองเข้าไปเป็นผู้เล่นหลักในซัพพลายเชนอาวุธระดับโลก แข่งกับยักษ์ใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกาและยุโรปเลยด้วย ซึ่งสาเหตุที่ช่องว่างมหาศาลในตลาดโลกนี้เปิดออกให้นักเล่นหน้าใหม่อย่างญี่ปุ่นเข้ามาเสียบได้ ก็เพราะว่าวิกฤตการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นพร้อมๆกันทั่วโลกในตอนนี้ล่ะค่ะ ทั้งสงครามที่ยืดเยื้อในทวีปยุโรปตะวันออก แล้วก็ความขัดแย้งในตะวันออกกลางใช่ไหมครับ สถานการณ์เหล่านี้ล่ะค่ะที่สูบเอาอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วก็กระสุนปืนใหญ่จากคลังของชาติตะวันตกไปมหาศาลเลย จนเกิดภาวะที่เรียกว่าวิกฤตกำลังการผลิตหรือการผลิตไม่ทันต่อความต้องการของสมรภูมินั่นเองค่ะ ผมขอแย้งนิดนึงนะครับ ฟังดูแล้วมันขัดกับความรู้สึกพอสมควรเลย ยังไงคะ คือสหรัฐอเมริกาเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกไม่ใช่เหรอครับ ใช่ค่ะ ใหญ่ที่สุดเลย แล้วมันเป็นไปได้ยังไงครับที่มหาอำนาจระดับนี้จะผลิตอาวุธอย่างพวกระบบ Patriot หรือกระสุนปืนใหญ่ไม่ทัน จนถึงขั้นต้องเปิดทางให้ญี่ปุ่นเข้ามาช่วยอุดรอยรั่วในซัพพลายเชนนี้ เป็นคำถามที่ตรงจุดมากเลยครับ คือความจริงที่นักวิเคราะห์ด้านการทหารเขาระบุไว้ก็คือ แม้สหรัฐจะมีอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดนะครับ แต่สายพานการผลิตของพวกเขาในยุคหลังสงครามเย็นเนี่ยมันถูกปรับลดสเกลลงมาเยอะมาก เพื่อเน้นความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจครับ อ๋อ คือไม่ได้เปิดโรงงานเดินเครื่องเต็มสูบมานานแล้ว แล้วการจะกลับมาเปิดสายพานใหม่มันก็ไม่ได้ทำได้ปุ๊บปับสินะครับ ใช่เลยค่ะ การเปิดสายพานการผลิตใหม่ สร้างโรงงานใหม่ หรือว่าหาช่างฝีมือเฉพาะทางเนี่ยมันต้องใช้เวลาเป็นปีๆค่ะ นี่แหละคือคอขวดที่สหรัฐและยุโรปกำลังเผชิญอยู่ การที่ญี่ปุ่นลุกขึ้นมาฉีกกฎข้อจำกัดการส่งออกอาวุธที่ตัวเองถือครองมา70 ปีเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงการปิดฉากยุคสมัยของการเป็นเพียงประเทศรักสงบที่เน้นแต่การตั้งรับอย่างเป็นทางการเลยครับ ใช่ค่ะ เราได้เห็นแล้วว่าการปลดล็อกครั้งนี้ มันพาญี่ปุ่นก้าวเข้าสู่การเป็นผู้สร้าง และผู้ขายยุทโธปกรณ์ระดับไฮเอนด์ตั้งแต่ระบบเครือข่ายเครื่องบินรบ GCAP ไปจนถึงเรือฟริกเกตชั้นโมกามิเลย โดยมีแรงกดดันรอบด้านจากจีน ทั้งพฤติกรรมทางทหาร ความตึงเครียดทางการเมือง แล้วก็กลไกการบีบทางเศรษฐกิจเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาสำคัญที่ผลักให้ญี่ปุ่นต้องติดอาวุธให้ตัวเอง ฮะ
และในขณะเดียวกันนะคะ โลกที่กำลังขาดแคลนอาวุธจากความขัดแย้งที่ปะทุขึ้นในหลายทวีปก็กลายเป็นพรมแดงที่ปูทางให้ญี่ปุ่นเดินเข้าสู่ซัพพลายเชนอาวุธระดับโลกได้อย่างพอดิบพอดีเลยค่ะซึ่งแหล่งข้อมูลของเราเนี่ยได้ทิ้งท้ายด้วยประเด็นที่น่าจับตามากๆครับ ยังไงคะนักวิเคราะห์ภูมิรัฐศาสตร์มองว่าหากญี่ปุ่นเริ่มเดินหน้าส่งออกอาวุธประสิทธิภาพสูงเหล่านี้ให้กับประเทศเพื่อนบ้านรอบๆจีนจริงๆเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่การทำสัญญาซื้อขายทางธุรกิจธรรมดาแล้วนะครับแต่มันอาจเป็นตัวจุดชนวนการแบ่งขั้วอำนาจใหม่ในเอเชียเลยอืมซึ่งมันจะทำให้ญี่ปุ่นถูกผลักเข้าไปเป็นแนวหน้าในสงครามเงาหรือ Shadow War ของการปิดล้อมจีนไปโดยอัตโนมัติเลยนะคะใช่ครับเป็นสมมติฐานจากเอกสารที่สมเหตุสมผลและก็น่ากังวลไปพร้อมๆกันเลยครับเพราะว่าเมื่อคุณเริ่มส่งต่ออาวุธให้ประเทศอื่นคุณก็หลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกค่ะที่จะต้องเข้าไปผูกพันกับความขัดแย้งของประเทศนั้นๆด้วยแล้วเมื่อถึงวันนั้นญี่ปุ่นจะยังสามารถรักษาภาพลักษณ์เดิมในฐานะผู้รักสันติภาพไว้ได้หรือไม่เมื่อตัดสินใจก้าวเท้าเข้ามาในโรงตีดาบและจุดไฟเตาหลอมให้ลุกโชนขึ้นมาแล้วมันอาจจะไม่มีทางหันหลังกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีกตลอดกาลครับ